ของกูจันท่องคาถาและใช้มีดหมอปักลงกลางยันเสียงกรีดร้องดังลั่นเงาดำทั้งหมดหยุดนิ่งเหมือนกับถูกตรึงเอาไว้พวกเองเป็นคนต่างถิ่นก็ฟังไว้เฉยๆอย่าเที่ยวไปพูดเล่นล่ะเรื่องที่ข้าจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนข้ายังเป็นเด็กวัดอยู่เลยตอนนั้นหมู่บ้านโคกพลายยังไม่มีไฟฟ้าตกกลางคืนมีแต่แสงตะเกียงกับเสียงจักจั่นคนในหมู่บ้านต่างรู้จักหมอผีที่ชื่อว่ามืนกันทุกคนเพราะไม่ว่าจะโดนผีเข้าถูกของหรือว่าเจ็บป่วยแปลกๆก็จะต้องไปพึ่งเขาไม่มีใครกล้าดูถูกวิชาของมืนเพราะหลายคนเห็นกับตาว่าเขาเคยไล่ผีเคยถอนคุณไสยจนคนใกล้ตายกลับรอดก็มีแต่เอาเข้าจริงคนที่ชาวบ้านเกรงที่สุดไม่ใช่มืนหรอกแต่เป็นเมียของมืนต่างหากผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าจันเธอแทบไม่พูดกับใครวันๆเราจะเดินเข้าป่าเก็บสมุนไพรแล้วก็กลับออกมาตอนเย็นไม่มีใครเคยเห็นเธอทำพิธีไม่มีใครเคยเห็นเธอสวดคาถาแต่แปลกทุกครั้งที่เธอเดินผ่านแม้แต่หมาที่ดุที่สุดยังหังจุกก้นหลบเข้าชายคาบ้านส่วนคนแก่ในหมู่บ้านจะรีบยกมือไหว้ทุกครั้งเหมือนกำลังไหว้ครูบาอาจารย์ข้าเคยถามกับปู่ว่าทำไมทุกคนถึงกลัวเมียหมอผีมากกว่าหมอผีปู่สูบยาเส้นอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินว่ามืนมีหน้าที่คุยกับคนแต่เมียของมันน่ะคุยกับผีตอนนั้นข้ายังหัวเราะคิดว่าปู่พูดให้เด็กกลัวแต่พอโตขึ้นและได้เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นกับตาตัวเองข้าถึงรู้ว่าปู่ไม่ได้พูดเกินจริงแม้แต่น้อยคนในหมู่บ้านกลัวหมอผีแต่สิ่งที่หมอผีกลัวที่สุดกลับเป็นเมียของตัวเองในคืนที่ฝนตกหนักจนทางเดินในหมู่บ้านโคกพลายกลายเป็นโคลนเหนียวหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกของชายแดนผู้คนยังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากกว่าหมอจากโรงพยาบาลเมื่อเด็กป่วยเมื่อควายล้มเมื่อมีคนเห็นเงาดำเดินกลางทุ่งทุกคนจะไปหาหมอผีที่ชื่อมืนเป็นชายวัย40กว่าใบหน้าดุดันสวมชุดขาวมีวิชาไสยศาสตร์หลายแขนงเป็นที่รู้กันดีของชาวบ้านไม่มีใครกล้าสบตาเขานานๆแต่มีคนคนหนึ่งที่มืนไม่เคยกล้าขึ้นเสียงใส่นั่นก็คือจันเมียของหมอผีนั่นเองจันเป็นหญิงวัย30กว่าหน้าตาสวยคมผิวขาวซีดเหมือนคนไม่เคยโดนแดดเธอแทบไม่เคยพูดกับใครทุกเช้าจะถือขันน้ำเดินเข้าป่าไปคนเดียวเพื่อไปเก็บสมุนไพรบางวันมีเด็กในหมู่บ้านแอบเดินตามไปดูและเด็กคนนั้นก็ต้องแปลกประหลาดใจเด็กเห็นจันคุยกับความว่างเปล่าจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนตอบทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากจัน ทุกเย็นจันจะกลับมาพร้อมกับดอกไม้ป่าและใบไม้แปลกๆ
ชาวบ้านคิดว่าเธอเป็นแค่เมียที่คอยช่วยเหลือหมอผีเตรียมของทำพิธีแต่ไม่มีใครรู้ว่าวิชาที่หมื่นใช้ทั้งหมดนั้นมาจากเมียของเขาเมื่อ10 ปีก่อนหมื่นยังเป็นลูกศิษย์หมอผีธรรมดาส่วนจันเป็นลูกสาวของหญิงชราในป่าที่เรียกว่าแม่ครูผีหญิงชราคนนั้นไม่รับลูกศิษย์นอกจากลูกของตัวเองจันเรียนคาถาเรียนการเลี้ยงครูเรียนการปลุกของแม้กระทั่งการสั่งผีหมื่นแอบมาหาจันทุกคืนไม่ได้มาจีบแต่ว่ามาขอเรียนวิชาเมื่อแม่ครูเสียชีวิตก่อนตายนางจับมือจันแล้วก็พูดว่าอย่าสอนวิชานี้ให้กับคนโลกแต่จันกลับรักหมื่นและยอมสอนทุกอย่างหลังจากแต่งงานชื่อเสียงของหมื่นก็โด่งดังไปหลายอำเภอหลายคนมาหาไม่ขาดสายจากการรักษาคนกลายเป็นการรับจ้างทำคุณไสยแย่งผัวเมียสาปศัตรูสั่งให้คนล้มละลายจันเตือนอยู่หลายครั้งขณะที่หมื่นกำลังทำพิธีคุณไสยให้ผู้มาว่าจ้างจันเดินมามองและพูดว่าหยุดเถอะพี่หมื่นของพวกนี้มันทำเงินได้มหาศาลใครๆก็ต้องการครูบาอาจารย์จะมาเอาคืนไม่มีใครใหญ่เกินกว่าวิชาของพี่หรอกจันมองด้วยสายตาที่ไม่พอใจแล้วก็พูดเบาๆถ้าจันไม่อนุญาตครูผีก็ไม่รับเครื่องเส้นหรอกคืนหนึ่งผู้ใหญ่บ้านวิ่งมาหาหมื่นเมื่อลูกสาววัย17หายเข้าป่าก่อนหายตัวเธอพูดเพียงว่ามีผู้หญิงเรียกหมื่นรับปากจะช่วยเขาจุดธูปจุดเทียนและทำพิธีตามลำพังจันที่ยืนมองอยู่เงียบๆกลับพูดขึ้นอย่าเรียกนะพี่หมื่นหันมามองแต่ไม่สนใจแล้วก็พูดกับจันว่าพี่เรียกผีมาเพื่อให้มันบอกจันมองหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมถ้าพี่เรียกผิดมันจะมาทั้งฝูงนะไม่มีผีตัวไหนที่พี่เอาไม่อยู่หรอก เสียงคาถาดังขึ้นลมแรงพัดจนหลังคาสั่นเปลวเทียนกลายเป็นสีเขียวหมาในหมู่บ้านเห่าหอนพร้อมกันจากนั้นเสียงผู้หญิงหัวเราะก็ดังมาจากทิศไม่ใช่หนึ่งเสียงแต่เป็นนับ10หมื่นหยุดสวดทันทีเพราะเขารู้ว่าเรียกผิดจริงวันรุ่งขึ้นเด็กในหมู่บ้านหายไปอีก2 คนตกกลางคืนมีคนเห็นหญิงสาวผมยาวเดินอุ้มเด็กผ่านทุ่งนาเมื่อวิ่งตามกลับมาก็พบเพียงรอยเท้าเด็กที่เดินเข้าไปในป่าแล้วหายไปเฉยๆชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวต่างพากันมาหาหมื่นเพื่อให้หมื่นช่วยหมื่นทำพิธีทุกคืนแต่ยิ่งทำคนยิ่งหายจนคืนหนึ่งเขาพูดกับจันช่วยพี่หน่อยนะจันมองสามีด้วยแววตาเย็นชาจำวันที่แม่ฉันสั่งได้ไหมพี่จำได้ดีจ้ะแล้วทำไมพี่ไม่ฟังจันเดินไปเปิดห้องเก็บของที่ปิดตายมานานในนั้นเต็มไปด้วยห่อผ้าแดงหุ่นฟางหัวกะโหลกสัตว์และกองไม้สีดำเธอหยิบมีดหมอเล่มเก่าออกมามือหน้าซีดทันทีนั่นมีดครูวันนี้ฉันจะเป็นคนทำพิธีเองคืนนั้นจันและหมื่นเดินทางมาทำพิธีที่ลานวัดเธอวาดยันขนาดใหญ่บนพื้นใช้เลือดไก่ดำผสมกับดินป่าช้าจากนั้นเธอก็นั่งลงกลางวงยันนั้นและหลับตาไม่มีการท่องเสียงดังไม่มีการฟ้อนรำมีเพียงเสียงกระซิบเบาๆทันใดนั้น
อากาศทั้งหมู่บ้านก็เย็นจัดไฟทุกบ้านดับพร้อมกันเงาดำหลายเงาเดินออกมาจากป่ามีผู้หญิงแก่เด็กชายหัวขาดคนท้องพวกมันล้อมวงพิธีไว้หมดหญิงสาวคนหนึ่งใบหน้าสวยแต่ดวงตาดำสนิทเดินออกมาจากความมืดเธอก็คือผีที่อุ้มเด็กหายไปคืนนี้มันคือคืนของกู จันลืมตาขึ้นและจ้องมองเด็กพวกนี้ไม่ใช่ของเอง ช่วยไม่ได้ผัวเองเรียกพวกกูมาเอง ก็จริงอยู่ งั้นกูจะเอาชีวิตมัน จันสยะยิ้มบางๆแต่แฝงด้วยความน่ากลัวก็ลองดูทันใดนั้นจันท่องคาถาและใช้มีดหมอปักลงกลางยันเสียงกรีดร้องดังลั่นเงาดำทั้งหมดหยุดนิ่งเหมือนกับถูกตรึงเอาไว้มือตกตะลึงเพราะคาถานี้เขาไม่เคยเรียนผีทั้งหมดคุกเข่าพร้อมกันแม่ครูปล่อยพวกเราเถอะมันเรียกจันด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนจันพูดช้าๆตอนแม่ฉันยังอยู่พวกเองไม่เคยออกมารังแกคนแต่ตอนนี้พวกเองลืมกฎเธอลุกขึ้นดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดจ้องเขม็งมาที่เหล่าบรรดาผีทั้งหลายลมแรงหมุนรอบตัวแม้แต่มืนก็ยังถอยหลังเพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นเมียโกรธจัดจันยกมือขึ้นแล้วพูดเพียงคำเดียวหมอบผีทั้งฝูงล้มลงพร้อมกับพื้นดินที่สั่นสะเทือนเสียงร้องดังไปทั่วหมู่บ้านเด็กที่หายตัวค่อยๆเดินออกมาจากป่าทุกคนยังมีชีวิตแต่จำอะไรไม่ได้ผีสาวตนนั้นคำรามดังแล้วกูจะกลับมาจันมองด้วยสายตาดุดันไม่เกรงใจผีเธอใช้ปลายมีดกรีดฝ่ามือตัวเองเลือดหยดลงพื้นยันอัคราสีแดงสว่างขึ้นราวกับไฟก่อนจะลามและมอดไหม้และพันธนาการเหล่าวิญญาณทั้งหมดแล้วฉุดพวกมันกลับเข้าไปในความมืดของป่าทีละตนเสียงกรีดร้องค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงความเงียบเมื่อทุกอย่างจบลงจันสุดตัวลงกับพื้นมือรีบเข้าไปประคองแต่จันผลักเขาออกอย่ามาแตะฉันเตือนพี่แล้วมือก้มหน้าคุกเข่าร้องไห้ครั้งแรกในชีวิตเขารู้สึกสำนึกและเสียใจที่ไม่ฟังเมียของเขารุ่งเช้าชาวบ้านแห่มาขอบคุณทุกคนยกย่องหมื่นว่าเป็นผู้ปราบผีแต่หมื่นกลับสายหน้าคนที่ช่วยพวกเองไม่ใช่ข้าหรอกเขาหันไปมองเรือนไม้ของตัวเองหลังจากวันนั้นจันยิ่งเก็บตัวกว่าเดิมไม่มีใครเห็นเธอเข้าร่วมพิธีอีกเลยเธอกลับไปใช้ชีวิตเงียบๆปลูกสมุนไพรเก็บดอกไม้ป่าและจุดธูปไหว้ครูทุกคืนวันจันทร์ดับส่วนมืนเลิกรับจ้างทำคุณไสยอย่างเด็ดขาดรับเพียงรักษาคนป่วยและถอนของเท่านั้นทุกครั้งที่มีคนมาขอให้สาปแช่งศัตรูเขาจะตอบไปเพียงประโยคเดียวกลับไปซะเมียกูไม่ชอบคนฟังมักหัวเราะคิดว่าหมื่นกลัวเมียเหมือนผู้ชายทั่วไปแต่มีเพียงหมื่นเท่านั้นที่รู้ความจริงเขาไม่ได้กลัวเพราะจันดุเขากลัวเพราะจันคือผู้สืบทอดวิชาโบราณของแม่ครูผีคนสุดท้ายและหากวันใดเธอต้องใช้วิชาจนถึงที่สุดไม่ใช่แค่ผีที่จะหวาดกลัวแม้แต่มนุษย์ทั้งหมู่บ้านก็อาจไม่มีใครรอดจากอำนาจนั้นทุกคืนเดือนดับชาวบ้านโคกพลายจึงยังเห็นแสงตะเกียงดวงหนึ่งลอยเข้าไปในป่าลึก
มีเงาหญิงคนหนึ่งถือขันน้ำและมีดหมอเดินไปช้าๆท่ามกลางหมอกโดยไม่มีใครกล้าตามเพราะคนเฒ่าคนแก่กระซิบกันต่อมาหลายชั่วอายุคนว่าหมอผีคุยกับคนแต่เมียหมอผีคุยกับผีและตราบใดที่จันยังเดินเข้าป่าทุกคืนเดือนดับหมู่บ้านโคกพลายก็จะยังคงสงบและเหล่าวิญญาณทั้งหลายยังคงเกรงกลัวเมียหมอผีมากกว่ามนุษย์คนใดบนแผ่นดินหมื่นตื่นขึ้นมาตอนดึกเห็นจันถือโคมเดินเข้าป่าเขาแอบเดินตามจนถึงกลางป่าหมื่นค่อยๆย่องเข้าไปซุ่มดูและเขาก็เห็นจันกำลังนั่งคุยอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งแต่พอหมื่นเดินเข้าไปใกล้คนเหล่านั้นค่อยๆหันมาทุกคนเป็นผีที่จันเคยส่งไปแล้วทั้งนั้นจันพูดเพียงประโยคเดียวกับวิญญาณเหล่านั้นกลับไปเถอะคืนนี้ยังไม่ถึงเวลาผีทุกตัวก้มศีรษะให้เธอแล้วเดินหายไปในหมอกหมื่นยืนนิ่งเพราะเพิ่งรู้ว่าเมียของเขาไม่ได้มีหน้าที่ปราบผีแต่เป็นผู้ดูแลโลกคนตาย